เฮ้ทุกคนวันนี้ซินเทคมีอะไรจะบอกตอนนี้โลกของเรานั้นมีการนำเจ้าตัวแขนหุ่นยนต์มาใช้กันอย่างแพร่หลายและเป็นที่นิยมมากในหมู่อุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นแขนหุ่นยนต์สำหรับหยิบจับสิ่งของหรือกระทั่งแขนหุ่นยนต์ที่สามารถแกะสลักไม้ได้ทุกคนคงคิดว่าน้องหุ่นยนต์เป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจและมีความสามารถที่หลากหลายมากเลยใช่ไหมคะแต่ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่าเจ้าน้องแขนหุ่นยนต์ตามอุตสาหกรรมนั้นมีการทำงานอย่างไรและรูปร่างหน้าตาของน้องๆหุ่นยนต์ปุ๊กปิ๊กพวกนี้นั้นมีแบบไหนกันบ้างนะ หากทุกคนเกิดคิดแล้วก็สงสัยกันนะคะว่าเจ้าน้องแขนหุ่นยนต์สามารถทำงานได้อย่างไรและมีรูปทรงอะไรบ้างวันนี้ทางซินเทคพามาหาคำตอบกันค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาตามไปรับชมกันเลยค่ะพาร์ทที่1การทำงานของแขนหุ่นยนต์พาร์ท1.1ประเภทของแขนหุ่นยนต์ Articulated Robot หรือ Jointed Arm เป็นแขนหุ่นยนต์ที่ใช้ในการเลียนแบบการเคลื่อนไหวของมนุษย์ซึ่งทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้ยืดหยุ่นลื่นไหลและสามารถนำไปใช้ทำงานได้อย่างหลากหลายรูปแบบ Articulated Robot มีรัศมีการทำงานที่มีลักษณะเป็นวงกลมรอบตัวแขนหุ่นยนต์แต่รัศมีการทำงานไม่คุมด้านหลังและด้านล่างของตัวเครื่องเพราะติดข้อจำกัดหนึ่งของการเคลื่อนที่คือถ้าเจ้าตัวแขนหุ่นยนต์ถูกสั่งให้ก้มลงเยอะเกินไปจะทำให้เกิดการชนกับฐานด้านล่างของตัวเครื่องและหากเจ้าตัวแขนหุ่นยนต์ถูกหมุนให้เคลื่อนที่ไปข้างหลังของตัวเครื่องจะทำให้สายไฟที่อยู่ภายในแขนหุ่นยนต์เกิดการพันกันซึ่งอาจทำให้สายไฟขาดและอาจทำให้เจ้าตัวแขนหุ่นยนต์นั้นเกิดความเสียหายได้ Scara Robot เป็นแขนหุ่นยนต์ที่มีการเคลื่อนที่แบบหมุน2จุดและมีขนาดเล็กกว่าและมีรัศมีการทำงานที่น้อยกว่าเจ้าตัว Articulated Robot Scara Robot สามารถนำมาใช้ทำงานได้ดีในการประกอบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นงานละเอียดอ่อนและมีความแม่นยำสูงและงานบรรจุภัณฑ์สินค้าเล็กๆที่มีน้ำหนักไม่มากเนื่องจากเจ้าตัว Scara Robot นั้นมีรัศมีการทำงานที่ค่อนข้างจำกัดเพราะมันสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยการหมุนเท่านั้นดังนั้นเจ้าตัว Scara Robot จึงสามารถทำงานได้เร็วกว่าและมีราคาถูกกว่าเจ้าตัว Articulated Robot Cartesian Coordinate Robot หรือ Linear Robot เป็นแขนหุ่นยนต์ที่มีการเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงทั้ง3แกนตามพิกัดฉาก x, y, z จึงทำให้เป็นแขนหุ่นยนต์ที่มีความแข็งแรงและมีประสิทธิภาพในการรับน้ำหนักได้มากสุดแต่เนื่องจากเจ้าตัว Cartesian Coordinate Robot ต้องใช้พื้นที่ในการติดตั้งที่ค่อนข้างมากดังนั้นจึงทำให้มันไม่สามารถนำไปใช้ทำงานกับงานที่ต้องการความละเอียดอ่อนได้ Parallel Robot หรือ Delta Robot เป็นแขนหุ่นยนต์ทรงแมงมุมที่ตัวหุ่นยนต์จะถูกติดตั้งอยู่ด้านบนโดยมีการใช้มอเตอร์3ตัวในการควบคุมการทำงานและใช้การขยับแบบรูปทรงเรขาคณิตภายใต้แกน x, y, z Parallel Robot มีจุดเด่นในการขยับและจับสินค้าได้อย่างนิ่มนวลดังนั้นจึงเหมาะสำหรับนำมาใช้ในงานอุตสาหกรรมอาหารและบรรจุภัณฑ์ Cylindrical Robot เป็นแขนหุ่นยนต์ที่มีการเคลื่อนไหวคล้ายกับเจ้าตัว Cartesian Coordinate Robot แต่มีความต่างกันตรงตัวฐานของแขนหุ่นยนต์จะเป็นรูปแบบของการหมุนรอบแกนแทนการเคลื่อนที่แบบเลื่อนเข้าและเลื่อนออก Cylindrical Robot เหมาะสำหรับการนำไปใช้งานที่มีความซับซ้อนต่ำและเน้นการทำงานที่รวดเร็วอย่างการใช้ในงานยกจับงานเชื่อมและงานขนย้ายสิ่งของ